มื้อนี้ก็สบายดีมิตรฮักแฟนไอทีทุกๆคนเด้อและยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Q-Sub Channel เช่นเคยสำหรับคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักเกี่ยวกับสเปคเครื่องหรือฟังก์ชันการใช้งานแบบคร่าวๆของ Honor X74 ว่าจะเป็นแนวใดหรือว่ามีหยังแหน่เราจะพาทุกคนไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยสำหรับสเปคเครื่องเริ่มต้นของรุ่นนี้เนาะจะให้ขนาดหน้าจอมาที่ 6.77 นิ้วอัตรา refresh rate เนาะจะให้มาที่120 Hz และเป็นตัว Android เวอร์ชัน14และความสว่างหน้าจอสูงสุดจะให้มาที่850 นิตส่วนทางด้าน CPU หรือว่าหน่วยประมวลผลของรุ่นนี้จะใส่เป็น Alcon Snapdragon 685และในเรื่องหน่วยความจำของรุ่นนี้จะให้แรมมาอยู่ที่8 GB Storage จะอยู่ที่256 กิกกล่องหลังจะให้มาอยู่2เลนด้วยกันเลนหลักความละเอียดจะอยู่ที่108ล้านพิกเซลเลนที่2จะเป็นเลน Depth เนาะความละเอียดจะให้มาที่2ล้านพิกเซลการถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดจะให้มาที่ Full HD 30 เฟรมกล้องหน้าจะให้ความละเอียดมาที่8ล้านพิกเซลในเรื่องของเซ็นเซอร์หรือว่าระบบความปลอดภัยของตัวเครื่องเนาะแม้นจะสามารถสแกนใบหน้าและลายนิ้วมือด้านข้างได้สำหรับแบตเตอรี่ของตัวเครื่องจะให้ความจุมาที่ 6,000 มิลลิแอมป์พร้อมระบบสากไว้อีก35 วัตต์และสำหรับราคาที่ว่างขายกันในปัจจุบันนี่แมน3,999,000 กีบเด้อและทั้งหมดนี่ก็คือสเปคเครื่องคร่าวๆของทาง Honor X74 ตัวนี้เนาะถ้าว่าท่านได้หากสนใจเนาะก็สามารถทักคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เด้อหรือว่าเขาไปสอบถามกับร้านค้าที่อยู่ใกล้บ้านได้สุดท้ายนี้ก็ขอขอบใจทุกๆคนเด้อที่รับชมและรับฟังมาจนจบคลิปเลยและก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปครั้งต่อไป